สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับ Alice in Vikingland EP 2 นะคะวันนี้เราจะพาไปเที่ยวเกาะฟัวกันค่ะจะเป็นเกาะที่ไม่มีถนนค่ะต้องนั่งเฟอร์รี่ผ่านไปได้อย่างเดียวนะคะเราก็เกือบถึงแล้วค่ะอีกประมาณ30 นาทีเราก็จะไปถึงท่าเรือเฟอร์รี่นะคะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆค่ะตามไปดูกันค่ะค่ะสำหรับที่เดนมาร์กนะคะก็จะขึ้นชื่อว่าเป็นgreen energy นะคะก็คือเขาจะนิยมใช้พลังงานจากกังหันลมนะคะก็เลยจะทำให้เวลาเราขับรถผ่านไปเนี่ยเราก็จะเห็นกังหันลมเนี่ยวางอยู่ตามจุดต่างๆเพื่อจะผลิตพลังงานไฟฟ้าเพื่อมาใช้ที่เดนมาร์กนะคะฮัลโหลเฟอร์รี่มาแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปขึ้นเฟอร์รี่กันไปที่เกาะจริงๆคือเกาะมันอยู่ไม่ไกลมากเลยทุกคนคือไม่เข้าใจว่าทำไมไม่สร้างสะพานเนื่องจากว่าตอนนี้เป็นโควิดระบาดอยู่นะคะก็คือเดี๋ยวถ้าลงจากรถก็ต้องใส่เฟสแมสแต่ถ้าเกิดอยู่บนรถก็ไม่ต้องค่ะก็เดี๋ยวจะลงไปเพราะว่าเดี๋ยวต้องมีคนลงไปจ่ายเงินค่าจะเอารถขึ้นนะคะค่ะหลังจากที่ขับรถขึ้นมาบนเรือปุ๊บนะคะเขาก็จะมีบอกนะคะว่าเดี๋ยวจะมีคนพนักงานเนี่ยค่ะมาเดินเก็บเงินค่าขึ้นเรือนะคะโดยที่เราเนี่ยไม่อนุญาตให้เปิดกระจกนะคะก็คือเราจะจ่ายผ่านในรถนะคะผ่านกระจกรถเลยนะคะโดยที่ที่เดนมาร์กเนี่ยนะคะก็ส่วนใหญ่บัตรนะคะก็จะเป็นcontactless หมดแล้วนะคะก็คือสามารถแตะได้กับหน้าจอเลยค่ะตอนนี้ก็คืออยู่บนเฟอร์รี่นะคะกำลังข้ามไปที่เกาะเฟอร์นะคะฟัวก็คือจริงๆคือเกาะมันใกล้กับตัวเมืองมากเลยทุกคนนี่คือเฟอร์รี่ก็เกือบจะถึงอีกฝั่งแล้วค่ะค่ะสำหรับค่าเรือนะคะถ้าเกิดใครอยากจะเอารถข้ามมาด้วยนะคะก็คือ120 โครนโดยที่ include ทุกคนที่อยู่ในรถเลยก็คือไม่ต้องจ่ายค่าคนเพิ่มก็คือจ่ายแค่120แล้วก็จบแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่อยากจะเอารถขึ้นมาก็คือจะขึ้นเรืออย่างเดียวเนี่ยก็ต้องมี face mask นะคะช่วงนี้แล้วก็เสียแค่คนละ20 โครนค่ะแต่พอดีว่าเราเนี่ยมีเอแคลมาค่ะก็เลยคิดว่าสะดวกกว่าถ้าเอารถเข้ามาขับด้วยนะคะก็จะได้ขับไปรอบๆด้วยค่ะนี่เกือบจะถึงแล้วค่ะก็ลงเรือเฟอร์รี่กันมาแล้วนะคะจุดมุ่งหมายต่อไปที่เรากำลังจะไปก็คือเป็นจุดชมวิวของเกาะฟัวนะคะก็คือจะเป็นจุดที่เราสามารถจะเป็นเห็นวิวทะเลแล้วก็มีหน้าผาด้วยนะคะตามไปกันเลยค่ะไม่รู้น้องหมาบ้านไหนเป็นเหมือนหมาบ้านนี้บ้างหรือเปล่านะคะแต่อีแคลร์เนี่ยเป็นหมาที่ชอบเอาหน้ายื่นออกไปนอกกระจกมากเลยค่ะตอนอยู่ไทยก็เป็นอย่างนี้นะคะค่ะสำหรับจุดมุ่งหมายแรกที่เรากำลังจะไปนะคะเป็นจุดชมวิวชื่อว่าคนูรกินดานะค่ะไปลุยวันนี้คือแต่งตัวมาเดินเต็มลุยเดินป่าเต็มที่เลยค่ะตอนแรกว่าจะดีเบตกับตัวเองว่าจะใส่ชุดลูกไม้หรือใส่แบบเลกกิ้งออกกำลังกายแต่เนื่องจากว่าวันนี้เราต้องมาเดินอารมณ์เป็นแบบเดิน trekking นิดนึงก็เลยใส่ลูกไม้ไม่ได้นะคะก็เลยกลายเป็นสปอร์ตติ้งลุคไปค่ะไปกันค่ะนี่นะคะสิ่งที่เราต้องคอยอ่านก็คือป้ายเล็กๆเนี่ยแหละค่ะมันคือง่ายกับการมองข้ามมากเลยพอเราเดินขึ้นมาถึงจุดชมวิวข้างบนนะคะเขาก็จะมีแท่นวางให้เราไว้ชมวิวเนาะมันก็จะแตกออกมาเป็น3 ทางค่ะทุกคนก็คือพอเราขึ้นไปยืนที่จุดหนึ่งเราก็จะ
มองไปก็จะเห็นเป็นหน้าผานะคะส่วนอีกจุดหนึ่งเนี่ยก็เห็นเป็นทุ่งหญ้าแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็จะเห็นเป็นหน้าผาอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันค่ะคือสวยมากเลยค่ะทุกคนค่ะมาลองดูจุดชมวิวจุดแรกกันค่ะจุดที่2นะคะคือข้างบนเนี่ยค่ะลมมันแรงมากเลยคือเสียงในคลิปนี้ใช้ไม่ได้เลยนะคะก็เลยต้องมาอัดเพิ่มใหม่เอาข้างนอกรอบเพราะว่าเสียงมันได้ยินแต่เสียงลมค่ะทุกคนจุดสุดท้ายค่ะจุดที่3นะคะก็จะเห็นเป็นทุ่งหญ้านะคะวันนี้ฟ้าสวยด้วยค่ะจุดนี้สวยมากเลยค่ะทุกคนหลังจากจุดชมวิวนะคะมันก็จะมีทางให้เราเดินต่อมาเป็นแนวอารมณ์เป็นเดินตับคือตอนแรกเราก็กลัวว่าแคลร์ก็จะเดินไม่ไหวเพราะว่าอายุเยอะแล้วนะคะกำลังจะ9 ขวบแต่กลายเป็นว่าเดินสบายเลยค่ะเดินขึ้นเดินลงทางชันๆคล่องเชียว Goodbye มาดูอลิสกำลังลงเขาขึ้นมานะคะคือทางมันจะชันมากเลยแต่เขาก็จะมีเชือกให้จับเรื่อยๆอยู่ค่ะแคลร์ก็ตามหลังแม่มาแต่สุดท้ายแม่เดินช้าเกินค่ะรอไม่ไหวก็เลยเดินแซงไปเลยค่ะ It looks so easy for him. I did it! ถึงหาดแล้วค่ะทุกคนมีฝนตกนิดนึงก็เลยต้องใส่หมวกใครมาเดินป่าอย่างนี้นะคะแนะนำหาเสื้อแจ็คเก็ตที่มีฮู้ดสะดวกมากเลยค่ะมันจะมาหาอะไรกินนะคะเนื่องจากว่าเมื่อกี้ไปถึงบรูเฮาส์อันนั้นปุ๊บปิดแล้วเพราะว่าปิด4 โมงเย็นส่วนอันนี้เป็นแคมปิ้งไซต์นะคะก็เปิดถึง2 ทุ่มถึงแล้วค่ะสรุปเมื่อกี้ที่แคมปิ้งไซต์ก็คือยังไม่ได้กินนะคะเพราะว่าฟูลลี่บุ๊กจากทุกคนที่แคมปิ้งตรงนั้นก็จะไปกินที่รีสอร์ทตรงนั้นก็เลยปิดค่ะ
ที่สุดนะคะพระเจ้าก็เมตตาเรานะคะทำให้เรามาเจอร้านที่ยังเปิดอยู่ทุกคนเราก็เลยสั่งเค้กกันมา2อย่างนะคะแล้วก็ฮอตช็อกโกแลตค่ะมานั่งกินนะคะเป็นร้านที่อยู่ตรงข้ามกับท่าเรือเฟอร์รี่เลยนะคะก็คือจริงๆแล้วถ้าเราออกมาเนี่ยเราก็เห็นเลยค่ะอันนี้ก็จะมีเค้กที่เราสั่ง2เมนูนะคะก็จะมีApple Crumble นะคะแต่เป็นแบบสูตรดั้งเดิมนะคะเพราะฉะนั้นไอตัวครัชข้างล่างมันก็จะไม่ใช่ตัวพายอะค่ะเขาบอกว่าจริงๆมันคือทำมาจากเมอร์แรงแล้วก็เอามาผสมกับแอปเปิลนะคะเนี่ยค่ะแล้วข้างบนก็จะเป็นครีมอร่อยค่ะอย่างที่2นะคะก็คือสตรอเบอรี่ทาร์ตค่ะอันนี้ก็อร่อยเช่นกันนะคะเพราะว่าจริงๆสตรอเบอรี่ค่ะที่เดนมาร์กก็มีปลูกกันเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้ได้สตรอเบอรี่ที่ค่อนข้างสดแล้วก็รสชาติดีมากเลยค่ะทุกคนที่มากินนะคะเผื่อใครที่มาตามรอยนะคะก็คืออยู่ตรงข้ามกับท่าเรือเลยค่ะคือออกมาปุ๊บเจอเลยตอนนี้เรือเฟอร์รี่ที่จะรับเรากลับก็มาแล้วนะคะจริงๆไอตัวค่าตั๋ว120 โครนที่เราจ่ายไปเมื่อตอนแรกนะคะมันเป็นตั๋วทั้งขาไปขากลับค่ะทุกคนก็คือจ่ายรอบเดียวนะคะจริงๆก็คือเฉลี่ยรอบละ60 โครนเท่านั้นเองค่ะก็ถือว่าไม่แพงมากนะคะทุกคนเรือเฟอร์รี่นะคะก็ใช้เวลาประมาณ3 นาทีนะคะก็ถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับทริปเกาะฟั่วของเราวันนี้นะคะถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมคอยติดตามชมเพจ Alice in Viking Land ไว้ด้วยนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย